สวัสดีครับเมาส์ตอนที่101แล้วนะครับก็จริงๆวันนี้มีข่าวอัปเดตนิดเดียวนะครับไม่ได้มีมากมายเพราะว่าช่วงต้นปีเนี่ยมันเป็นช่วงที่หลายๆแบรนด์ยังไม่ได้เปิดตัวอะไรใหม่แล้วก็เป็นช่วงหยุดยาวของประเทศจีนด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรเปิดตัวใหม่มากมายนะครับแต่ก็มีบางข่าวที่อยากจะเอามาเล่าในคลิปนี้ครับเริ่มจากข่าวแรกจาก Razer ครับ Razer เนี่ยเขาได้เปิดตัวเซต Gaming Gear นะครับที่เป็นการคอลแลบกับ Nico นะครับ Pro Counter Strike นะครับซึ่งก็จะมีทั้งพวกเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองเมาส์ครับเรื่องจากตัวเมาส์เนี่ยเขาเป็น Dead Adder นะครับเอา Dead Adder มาแต่งเป็นลายนะครับซึ่งลายเนี่ยน่าจะเป็นลายไฟโทนสีดำนะครับขาวดำแล้วก็มีลายเซ็นของ Nico ครับต่อไปก็เป็นแผ่นรองเมาส์ผ้าครับ Gigantouch V2 นะครับ Nico Edition แล้วก็ตัวนี้ครับ Razer Huntman VT Pro นะครับเวอร์ชัน10 keyless 8K นะครับสุดท้ายครับคือหูฟังครับ Black Shark VT Pro นะครับ Nico Edition ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับเซต Gaming Gear เซตนี้จะถูกนำไปวางขายที่งานคอมมาร์ทวันที่ 5-8 ที่ไบเทคบางนานะครับก็ผมอยากจะไปเก็บภาพคร่าวๆเหมือนกันมาให้เพื่อนๆดูว่าของจริงมันหน้าตาเป็นยังไงครับน่าใช้ขนาดไหนครับแล้วก็บูธของ Razer เนี่ยเขาจะมีโปรลดเกี่ยวกับเซต Gaming Gear เซตนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเก็บภาพมาฝากแล้วกันข่าวต่อไปครับ Razer Huntman Signature Edition นะครับซึ่งจะดรอปจำนวนจำกัดวันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งก็ผ่านไปแล้วซึ่งตัวนี้ครับเขาจะผลิตมาแค่ 1,337 ตัวนะครับทั่วโลกวางจำหน่ายทั่วโลกนะครับซึ่งถือว่าเป็นของแรงมากๆซึ่งความพิเศษครับตัวเคสเขาเนี่ยจะทำมาจาก CNC อลูมิเนียมครับถือเป็นคีย์บอร์ด1ตัวที่สวยมากๆนะครับแต่ด้วยความลิมิเต็ดของเขาก็อาจจะมีราคาแพงมากๆเช่นกันซึ่งอันนี้ผมยังไม่รู้ราคาจริงๆของเขานะครับซึ่งระยะหลังๆเนี่ย Razer เขาหันมาทำสินค้าลิมิเต็ดมากขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยเล่าไปก็คือเจ้า Boom Slang ตัวนี้นะครับที่ฉลองครบรอบ 20 ปีของ Razer นะครับตัวนี้จริงๆแล้วเขามีอยู่ 1,337 ตัวทั่วโลกนะครับแล้วก็จะมีเวอร์ชันพิเศษที่จะเป็นเวอร์ชันแบบใส่กรอบอ่ะตัวนั้นราคาตีเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ 40,000 บาทซึ่งถือว่านั่นแหละแพงมากๆแรงมากๆแล้วก็สั่งซื้อไม่ได้แล้วนะครับข่าวต่อไปจาก Logitech ครับก็พาไปดูเมาส์ลิมิเต็ดเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ Pro X Victory Edition นะครับซึ่งเขานำเจ้า G Pro นี่แหละนะครับมาทำเป็นวัสดุคาร์บอนนะครับแล้วก็เฉลิมฉลองเกี่ยวกับทีม F1 ของทีม McLaren นะครับในการเข้าแข่งขันในซีซั่นนี้นะครับก็จะมีโลโก้ของ Logitech แล้วก็ McLaren นะครับแน่นอนครับเมาส์ตัวนี้มีความลิมิเต็ดสุดๆนะครับเพราะว่ามีแค่25ตัวทั่วโลกนะครับไม่ต้องสืบนะครับว่ามันจะถึงมือเราไหมเพราะว่าป่านนี้ก็คงจะหมดไปแล้วนะครับนั่นแหละครับแล้วก็จริงๆ Logitech ก็มีเปิดตัวเจ้า Super Strike ใช่ไหมผู้ติดตามของผมหลายคนก็ถามเหมือนกันว่าพี่จะรีวิวเมาส์ตัวนี้ไหมผมก็พูดตรงๆว่าอาจจะยังไม่เร็วๆนี้ครับเพราะว่า1มันก็ราคาแพงพอสมควรนะครับแล้วก็ช่องเราไม่ได้มีรายได้มากมายขนาดนั้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของความว้าวที่ผมรู้สึกนะอันนี้ส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะผมรู้สึกว่ามันยังเฉยๆอยู่คือเทคโนโลยีนี้เท่าที่ผมอ่านรีวิวมาของต่างประเทศนะครับมันทำให้เราคลิกไวได้จริงคลิกไวกว่าเมาส์ทั่วไปพอสมควรเลยไวจนรู้สึกได้อันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับถ้าเทียบกับเรื่องของราคาเทียบกับความที่ช่วงนี้มันขาดตลาดผมก็รู้สึกเฉยๆดีกว่าก็รออีกหน่อยแล้วกันรอให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็รอให้รีวิวมันมากกว่านี้ผมก็อาจจะซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ A9 Air นะครับพ่อทุกสถาบันนะครับยังน่าใช้อยู่นะครับนั่นแหละครับตอนนี้3เดือน3มีลดราคาก็ลองไปช้อปปิ้งแล้วกันข่าวต่อไปครับจาก Pulsar ครับแบรนด์คนขยันของเราครับเขาก็ได้เปิดตัวสีซีรีส์ Y Cape นะครับซึ่งก็จะเป็นเมาส์ของ Pulsar แหละแล้วก็จะเป็นสีพิเศษนะครับมีครบทุกรุ่นนะครับแล้วก็สังเกตนะครับจะมีเวอร์ชัน X2N นะครับที่เพิ่งออกแล้วก็เพิ่งมีร้าน Mouse Innovation นะครับที่นำมาวางขายในประเทศเรานะครับก็คือตัวนี้X2N เป็นทรงใหม่ของ Pulsar นะครับเขาจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งแต่ความพิเศษคือตรงกลางจะแคบนะครับพอตรงกลางแคบผมรู้สึกว่าเราจะมีความคีบตัวเมาส์การจับแบบคอกริปสามารถจับได้ถนัดมากขึ้นดีมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีความยาวกว่า X2 ธรรมดานิดนึงนะครับส่วนท้ายบริเวณตรงนี้จะนูนโด่งกว่าเมาส์ Pulsar X2 ธรรมดานิดนึงนะครับแล้วก็ตรงกลางมีความแคบกว่ารู้สึกว่าเป็นทรงใหม่อันนี้เป็นทรงใหม่ของ Pulsar นะครับแล้วก็รู้สึกว่าจับได้คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับอันนี้ผมรีวิวเต็มไปแล้วลองไปดูรีวิวก่อนแล้วกันนะครับส่วนอันนี้ครับก็เป็นเมาส์ใหม่ที่รอเปิดตัวเช่นกันครับ Saiwu Gen 2 นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสวิตช์นะครับจะไปใช้เป็น Optical ตัวล่าสุดของ Pulsar นะครับแล้วก็จะมีตัวรับเวอร์ชันใหม่นะครับซึ่งยังไม่เห็นหน้าตาตัวรับเวอร์ชันใหม่นะแต่เขาบอกว่าประมาณเดือนมีนาคมนี่แหละเราจะได้เห็นกันครับ Gen 2 ของ Saiwu ครับแล้วก็เมาส์ที่เปิดตัวล่าสุดนะครับแล้วก็เพิ่งวางขายในไทยโดยร้าน Mouse Innovation นะครับตอนนี้เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับคือตัวนี้ครับ Pulsar ES FS1 นะครับ
เรียกสั้นๆว่า FS1 แล้วกันนะครับเป็นเมาส์ที่ทาง Pulsar เขาได้ร่วมมือกับ Waxy ครับ Waxy เนี่ยจะเป็นคนผลิตคนควบคุมมาตรฐานคนคัด QC นะครับแล้วก็ Pulsar เนี่ยจะเป็นคนวางขายจำหน่ายทั่วโลกนะครับก็เพิ่งอยู่ในมือผมอันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับผมเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้เลยเป็นเมาส์ที่ออกแนวแบนๆหน่อยนะครับผมมีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับพวก Suvi FK ว่ะเป็นเมาส์ไซส์ใหญ่ครับเหมาะกับคนที่จับแบบคอกริปหรือว่าปาล์มกริปนะครับเป็นไซส์ใหญ่แต่ออกแนวแบนๆหน่อยมันจะแบบไม่ได้โด่งมากนะครับรู้สึกว่าค่อนข้างมีอิสระในการจับนะครับแล้วก็ตรงกลางเว้านิดนึงด้านท้ายบ้านออกนะครับสคอร์วิวตรงนี้เป็นอัลลอยนะครับแล้วก็สเปคเป็นเวอร์ชันท็อปสุดของเมาส์จาก Pulsar นะครับแล้วก็ไฮไลท์ผมคิดว่าคือตัวอันนี้ครับคือตัวรับรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับแล้วก็วิธีเปลี่ยน DPI ครับสมมุติเราวางไว้กับโต๊ะเว้ยเราแค่ตบไปก็คือการเปลี่ยนเลยเปลี่ยน DPI โคตรง่ายเลยแล้วก็คิดว่าทุกแบรนด์ควรจะต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันใช้งานสะดวกมากอันนี้ผมชอบมากเนี่ยแค่เอามือตบไปมันก็เปลี่ยนเลยก็กำลังเพิ่งได้ของคิดว่าเดี๋ยวคงมีรีวิวยังไงก็รอดูรีวิวแล้วกันหรือว่าถ้าเราไม่ไหวครับ3 เดือน 3ลดเยอะพอสมควรนะครับไปสอยรายการที่ Mouse Innovation นะครับ ATK Zero เตรียมวางขายแล้วนะครับซึ่งในใบประกาศตัวนี้ครับเขาจะวางขายประมาณวันที่11มีนาคมนี้นะครับแล้วก็เรายังเห็นภาพจาก Official แค่นี้นะครับเป็นแค่ด้านหน้าตัวเมาส์แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องของตัวเฟรมมันนะว่ามันจะเป็นพลาสติกใสแบบในภาพหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่นะจากภาพที่เคยหลุดมาหลายเดือนที่แล้วนะครับหน้าตาประมาณนี้เลยมันจะเป็นพลาสติกใสนั่นแหละนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราดูภาพนี้ครับผมก็พยายามไปค้นเพิ่มเติมมานะครับก็มีพวกร้านจากต่างประเทศร้านจากอาร์เจนตินานะครับเขาก็ลงไว้นะครับว่ามันเป็น ATK Zero หน้าตาประมาณนี้เลยซึ่งภาพหลุดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้มาจาก Official นะแล้วมันก็จะเขียนเลยนะครับว่า ATK Zero ถ้าดูจากรูปทรงอ่ะผมรู้สึกว่ามันจะมีความคล้ายๆกับVXE Mat R คือเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่ตรงกลางกว้างมันจะเหมือนกับ Mat R กับ Pulsar X2 รูปทรงประมาณนั้นเลยเป็นทรงหน้าต่ำท้ายโด่งที่แบนแล้วก็ตรงกลางจะไม่เว้าตรงกลางจะมีความกว้างนะครับซึ่งถือว่าเป็นรูปทรงที่น่าสนใจครับแล้วก็จากภาพนี้ครับเราจะเห็นเกี่ยวกับสเปคของตัวเมาส์ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรโหดนะครับเริ่มที่น้ำหนัก38 บวกลบ 2 กรัมนะครับถือว่าเบามากๆเซนเซอร์เป็น 3950 Ultra นะครับแล้วก็ชิปเซต Nordic 54H20 ซึ่งถือว่าเป็น MCU ตัวล่าสุดนะครับเป็น Dual MCU พูดง่ายๆคือเป็น MCU ที่แรงที่สุดในปัจจุบันนะครับก็นั่นแหละรอแล้วกันวันที่13นี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ PBD Channel เราจะหาเมาส์จาก ATK มารีวิวให้ครบทุกตัวเช่นเดิมครับต่อไปก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับช่องเรานะครับก็เดี๋ยวจะมีงานคอมมาใช่ไหม 5-8 มีนานะครับผมกะจะไปเก็บภาพมาให้เพื่อนดูเหมือนกันนะครับคิดว่าจะไปวันเสาร์นะครับคือผมบอกก่อนนะครับทุกคลิปที่ผมไปถ่ายที่คอมมาอะส่วนมากผมไม่ค่อยคาดหวังเรื่องรายได้เท่าไหร่นะครับที่ผมทำอ่ะจริงๆแล้วผมมีแต่เสียกับเสียนะครับเสียเวลาเสียเงินนะครับแต่ที่ทำมาเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับแล้วไม่มีโอกาสได้เข้ามาดูเกมมิ่งเกียร์ในงานคอมมาผมก็รับหน้าที่จะไปดูมาให้นะครับไปเก็บภาพมาให้เพราะว่าผมคิดว่าหลายๆคนอยากจะมาแต่ไม่มีโอกาสได้มานะครับก็ดูคลิปจากช่องเราแล้วกันผมจะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะครับในมุมมองของคนรักเกมมิ่งเกียร์นะครับอาจจะแบบไม่ได้ไปดูว่าปีนี้มีการ์ดจออะไรใหม่มีมอนิเตอร์อะไรใหม่ผมจะไม่ไปดูพวกนั้นนะครับจะดูแค่เกมมิ่งเกียร์ที่คิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็จะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันยังไงรอติดตามนะครับข่าวสุดท้ายจากโลกาครับโลกาเนี่ยก็จะขนเซตเกมมิ่งนะครับไปขายที่งานนี้เพียบพอสมควรแล้วก็รวมถึงการเปิดตัวสินค้าใหม่ๆนะครับก็จะมีเรื่องของ Keycap ที่เป็นการคอลแลบกับดิสนีย์นะครับใครที่รออยู่นะครับอันนี้เวอร์ชันใหม่มาแล้วสวยทุกอันครับทั้งพวก Keycap แล้วก็พวกแผ่นรองเมาส์ครับมีเพียบเลยสำหรับสาย e-sport นะครับก็จะมี Keycap ที่มีการคอลแลบกับทีมมิดนะครับ Made in Thailand ซึ่งแน่นอนผมคิดว่าตัวนี้ผมอาจจะต้องโดนนะครับแล้วก็โลกาเขาจะเปิดตัวหูฟัง In-ear ตัวใหม่นะครับก็คือตัวนี้ครับโลกา Eclipse นะครับเป็นหูฟังตัวใหม่ที่ทางโลกาจะนำไปวางขายครั้งแรกในงานคอมมาร์ทครั้งนี้นะครับอันนี้ผมขอเอาตัวก่อนนะครับปกติเวลาผมเล่นเกมนะครับผมจะใช้โลกาโฟตอนตัวนี้ผมใช้มาตลอดนะครับเป็นหูฟังตัวโปรดของผมเลยนะครับตอนนี้ครับเขาออกตัวนี้มา Eclipse เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาจะมีความที่สามารถเข้าถึงใครหลายๆคนได้มากขึ้นไม่ใช่สาย FPS จ๋าๆคือโฟตอนมันอาจจะถูกดีไซน์มาเพื่อ Core FPS พวกเกมยิงต่างๆนะครับแต่ตัว Eclipse ตัวนี้รู้สึกว่าสามารถเข้าถึงใครได้ง่ายมากขึ้นนะครับไม่ใช่แค่สาย FPS จะสายดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกม Casual หรือว่าจะเล่นพวก Nintendo Switch ผมคิดว่า Eclipse ดูดีกว่าโฟตอนให้เสียงที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าโฟตอนนะครับแล้วก็มีความใส่สบายกว่าคือโฟตอนเนี่ยมันจะเป็นสายแบบจริงจังเกมมิ่งเลยมันจะมีการคล้องหู
แต่ Eclipse ตัวเนี้ยมันจะแบบแค่เสียบไปธรรมดานะครับแล้วก็ดีไซน์ดูจะแบบเท่ดีมีความเป็นพระจันทร์มีความเป็นสุริยุปราคาดีนะครับแล้วก็จะมี2สีคือแดงกับน้ำเงินนะครับทางโลกาเนี่ยเขาลงข้อมูลเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้ไว้ยาวมากๆนะครับถ้าใครมีเวลาลองอ่านดูลองอ่านเจตนาของเขาดูนะครับอ่านความสามารถต่างๆดูซึ่งอันนี้เน้นย้ำนะครับการที่เราจะซื้อหูฟังสักตัวควรจะต้องลองฟังดูก่อนควรจะต้องลองทดสอบดูก่อนว่ามันถูกจริตกับเราไหมมันถูกกับหูเราไหมนะครับซึ่งสินค้าจากโลกานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีโอกาสได้ไปงานคอมมาร์ทนะครับสามารถไปลองฟังได้ที่ IT City ทั่วประเทศนะครับจะมีสินค้าของโลกาแล้วก็เจ้า Eclipse ตัวนี้ไปให้ทดลองฟังเหมือนกันนะครับลองฟังก่อนนะครับชอบไม่ชอบก็ลองดูนะครับแต่ผมคิดว่าเป็น1ตัวที่เข้าถึงได้ง่ายอาจจะไม่ได้จริงจังเกมมิ่งจ๋าๆแต่ฟังแล้วสบายหูแน่นอนฟังแล้วสนุกแน่นอนนะครับดูหนังฟังเพลงสามารถใช้ได้หมดนะครับไม่ได้แบบตุ้มต้ามเหมือนโฟตอนนะครับตัวนี้เข้าถึงได้ง่ายจากการที่ทดสอบนะแล้วก็ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันโปรโตไทป์นะครับมันไม่ใช่เวอร์ชันขายจริงผมก็แอบบอกเรื่องของความสามารถต่างๆได้ไม่หมดนะครับพูดถึงเรื่องความรู้สึกของเสียงได้ไม่หมดเท่าไหร่แต่สัมผัสได้ว่ามันเบาโคตรเบาเลยใส่แล้วไม่เป็นภาระหูแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมากๆคือสายโคตรยาวเลยเนี่ยเพื่อนๆสายยาวมากๆนะครับยาวกว่าโฟตอนแน่นอนมันทำให้เวลาบางครั้งผมจะลุกไปแล้วสายมันไม่ตึงมันไม่ลังอันนี้ผมชอบมากผมต้องการหูฟังที่สายยาวๆแบบนี้นะครับตามหามานานแล้วนั่นแหละครับ Eclipse ยาวโคตรเลยคิดว่าเป็นอีก1ตัวที่น่าเสียตังค์เหมือนกันนะครับแล้วก็สินค้าจากโลกาเขามีรับประกันแล้วก็มีคุณภาพสูงแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของเมาส์ใหม่นะครับที่ช่วงนี้ผมเตรียมทำรีวิวนะครับก็อย่างที่เพิ่งลงคลิปไปก็จะมีWL เมาส์ฮวนใช่ไหมครับตัวนี้ไม่รู้ดูคลิปกันหรือยังเป็นเมาส์ไซส์เล็ก1ตัวนะครับวัสดุเป็นแมกนีเซียมแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็สเปคถือว่าโหดที่สุดในปัจจุบันนะครับใช้เป็น Nordic Series 54H20 นะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงนะครับเราสามารถเปลี่ยน DPI ได้โดยการใช้เสียงนะครับไม่ต้องกดอะไรที่ตัวเมาส์เลยนะครับใช้เสียงพูดนะครับมันจะเปลี่ยน DPI เลยยังไงไปดูคลิปรีวิวเต็มก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มีเมาส์ใหม่จากทางร้าน Mouse Innovation นะครับตัวนี้ครับ Cyclical Helix นะครับเป็นเมาส์ทรงผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายๆกับ Zoom VS2 อ่ะคือเป็นเมาส์เล็กๆสั้นๆหน่อยตรงกลางเวานะครับแล้วก็น้ำหนักเบามากผมชั่งน้ำหนักเมื่อกี้น้ำหนักอยู่ที่ราวๆ44 กรัมถือว่าโคตรเบาเลยเบาโคตรเล็กด้วยก็ยังไงเดี๋ยวรอดูรีวิวแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูกันหรือว่าถ้าเกิดใครรอไม่ไหวครับ3 เดือน 3ลดราคาพอสมควรเลยนะครับที่ร้าน Mouse Innovation แล้วก็เมาส์อีกตัวที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับอันนี้ ROG ไม่ได้สนับสนุนผมนะครับมันลดราคานะครับแล้วก็เป็นราคาที่น่าเสียตังค์ตัวนี้ครับ ROG Harp 2S นะครับหรือว่า Harp S เวอร์ชัน2นะครับอันนี้ผมใช้โค้ดแล้วเหลืออยู่ที่ประมาณ 2,900 ถือว่าโคตรน่าโดนเลยคือ1มันเป็นเมาส์ที่มีความเหมือน Razer Viper เลยมีความแบนๆนะครับตรงกลางแคบยาวๆเหมือน Razer Viper เลย Viper VT นะแต่เบากว่าแบบเห็นได้ชัดแล้วก็สวิตช์จะมีความนุ่มๆเหมือน Razer V2 เวอร์ชัน V2 นะสวิตช์จะนุ่มๆแบบนั้นเลยซึ่งโคตรชอบเลยผมตามหาสวิตช์แบบนี้มานานแล้วนั่นแหละราคาที่ผมซื้อเหลือ 2,900 นะครับแล้วก็กำลังจะทำรีวิวให้ดูเหมือนกันคิดว่าเป็นอีก1ตัวที่น่าสนสำหรับคนที่ชอบ Viper ผมรู้สึกว่า Harp 2S ดีกว่า Viper VT รู้สึกงี้นั่นแหละครับนี่คือทั้งหมดของเมาส์101แล้วก็ Payday 3 เดือน 3 นี้ครับผมคิดว่ามีหลายตัวที่น่าโดนต้อนรับปีนะครับถือว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็ทิ้งช่องทางการสั่งซื้อต่างๆไว้ใต้คลิปนี้แล้วก็ถ้าเกิดอุดหนุนลิงก์พวกนี้นะครับก็เท่ากับสนับสนุนช่องเราเช่นกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับ